ยะไข่ตันนามามุยก็อันเทจิงพอนีสุดกันกรันลายลำเร่มวยเดกะอันใดพันวาสกยาก็มุงกันกาดิงทะนะอามิวโบสังสกูเพสุดกันกรันยายดะได้สุดกันกรันยายก็แช่ได้อันเทอุมปองมิชานิมุงแต่ก็ล้อไม่ดะได้สุดกันกรันยาดะแต่ช่วยแช่แต่อินเทถะก็ได้พันวาสกยาก็ฉันพีก็แช่ไลกากานะได้ไลกาปาเพชองอันเทนะกจีกว่าเพโจตัดไอดะชองโจตัดไอดะแต่ช่วยแช่ได้อันเทนากจีกว่าก็แต่ฉันพีไลกาเพอสมชาอยู่ก่อนนะแช่มรังนี้กุนมติดกาไว้ดะแต่ช่วยแช่ชัวจุครอนาเรงูนาได้ฉันพีไลกาเพแช่วันถ้าไปวนกะกังอยู่ยังแช่ฉันพีเริ่มจ่อสงาวาฉันจนไกรมันนำเปียวไอดะชิงไรชิก็ไกรกันสีนาเชสมะมุงไกรหอมนำเปียวมจ่อเชจังแต่ฉันผิดเลยกาเพจูชาก็ไว้ดะอันเทนากะจีกว่าวะก็แต่มจ่อแต่ฉันผิดเลยกาก็กระคูกาได้พาบสุดกันนี่กรันยานาเรเพชีกรันถวยทะกระคูกรันกจันยานางูเปชีก็อันเทนากะจีกว่าวะก็เจมันไอดะชิงไรสุดกันสลารานาถวยดูชลวยเรียงก็ได้พันวาสกยาก็นะวายมันนางนี่ก็ไรนี่ไกรโลค่ะกุนนะวายเพอันเทนากจีกว่าก็มูไอดะชิก็มันนางนี่เพสะไลดะแต่นะมันนางนี่นันเทนี่ก็แต่นี่พานี่ว่ากุนวันตาโอสัญญังเชอันเทอะกจีกว่ามันนางนี่ก็ได้อันเทนากจีกว่าเพชะมันนางว่ามันนี่อันเทเปจดตัดไอไลกาที่อยู่ไอโอสุนัยดะอันเทนี่เพแต่นี่สุดกันสากุลลานาสากุลลามุงูเร่เลแต่คูสุนเทตไตเลพันวาสกยาก็อันเทเพแต่คูสุนเทตไตฉันพี่ไลกาก็แต่คูกาได้โอสุนทานไหนดะชลวยจังเชก้อยแต่คูงายังก็ไงมุงเนาะสากุลลานาเรอุนาเชชิโกครุปไอมีทากุนนะสามวายังเชชีกุนมะวาก็กะรันทิงกาวาไรตัวไอดะไดเพชามีทากุนไพนะพันวาสกยาพังเดสามัดวาไซดะอันใดอันเทนากจีกว่าวาก็สามัดวาเรจังเชชิโกอันใดกะรันทิงกางวยไดทะกุนนะสามัดวาเรมจ่อชิโกมันนางนี้มีนะมันนางนี้เพกรันยายงาไม่กจีกจ่อชาตัวไอเต็นชลวยเชพันวาสกยาก็ดูไอดะแต่ชลวยเชชิก็พันวาสกยาไงก็ยะเชดูไงโลงูดะงาไม่เทงมีไรติมไงเพโนจ่อตัดรีงูนาสุนชลวยเชแต่พันวาสกยาว่าก็ไปมุคงได้โอราจุดชโนคันนากจีกจ่อเรนากับตงไงสุดกันนี่เพเชมุคงลาไรนะชิเพจ่อตัดไอดะจ่อตัดไอเทียงมุงกะรันก็กนวยพริ้งคาก็ไรไอดะกนวยพริ้งคาไรนะกุนนันตาเดว่าเรชเลก็ได้จาสุดกันนี่ว่าเชทิงกาก็คูไอคูกจีคันนะสุดกันกจีนี่ว่าครัดมัดมาว่าไอดะแต่ไม่จ่อเชนตาก็ดูว่ายังก็กจีมีชางำตัวดะแต่มจ่อชิก็ไกรยะอันใดซอนเรนะแต่นี้ก็กุนจครัดเก้าก็พดนี้ก็กุนจครัดนาเรงูดะพังชินีมุงใบสานามตุใบทัดตัดไอดะแต่มจ่อพดนี้ก็ครัดมาครางูนาเชชิก็มาตุจันเพเท็ดไอดะพดนี้ก็ปุริเชกุนซาสนาเรงูดะได้ปุริกุนนาเรปุริกบ้าติกไอว่าเคนดายาริมุนามุตุจันเบสุญญังเชมุตุจันมงตังมสมรามดุคราชังไอลจิตปุรีงวยได้เจไอเพปีโนเชไปกทับกป้ากุนนาเชจอดัดไอดะชิวงได้พังชนีรังก็มุตุจันจ่อไอปุรีเพกุนมัดวายดะช่วยชิก็กุนนะไปรถว่าเสดะไปนาชิก็มันนี้มุงไงพังครัดไอเรมจ่อแต่นี้ก็ไงเทียบคราสานาเรื่องนาชิก็แต่คุมิตาไอดะชิงเลยนะพังจุปก็เจ้า
เจ้าได้มุตุจันจุยกป่าดายายปุรีเพ่กุนนะสามัดว่าไซดะสามัดว่าเฉยๆก็ยองตาชีชงดูตัวดาแต่ชินีก็ไกรพันว่าสกายแต่นี้ก็ไงชงดูไซโลไงเพ่แต่นี้ก็กระต่ายเพ่ปีนอนจ่อชียังไงเพ่กราวนะจ่อริดงวยดะแต่คูซุนเรชเลยได้พันว่าสกามจ่อตัดไซดะชิมุงบุรีก็บ่ากุนไซเตเชมเรนได้บุรีก็ตาวพันว่าสกาเปบังชุนไซดะบังชุนติ๊กติ๊กบังชุนติ๊กติ๊กเลยนะพริ้งข้าบังตัดยายเทเชชิก็บุรีเพ่จิตไรดีนะกิดก็ไว้ดะชเลยเชสมรามีกุนตัดนะกุมมัดว่าไซดะชเลยเชชิก็สมรามีกุนตัดนะได้บุรีเพ่ไพมัดไว้ดะได้กลางก็บุรีก็เรื่องไงยังเชข้อมุงข้อมัดไอ้ดะลีเอจงก็สมรามีลีดิ่งยังเลยเสดะไกรลีครากุมมัดว่านะเนาะยังก็โทลำก็การครึ่งไงดะครอมเก่าก็ตัวไอ้พุ่นปูลงไอ้มีก็ว่ากันครึ่งไงดะแต่ชราก็ครึ่งนะชิก็ได้รำลีละไอ้ก็แต่นี่นะสุดกันก็พาบ่เรกุนมูนาชิก็สุดเจมอยู่นะเชนตาดูคราบีนดูลาดีนะชิก็พออยู่ไอ้ดะพัมจอยไงก็ชิก็ตาดูคราลูกุนว่ายังก็ไกรครักใส่มูนาชินามิตาแต่คูมิดช่างรองไอ้มจ่อชิก็ครึ่งนะพออยู่ไอ้ดะชิก็ได้รำว่าลีก็กนิ่งเลยสุดกันว่าเรกุนมูนาปุรีชิจุบได้เพ่พออยู่แต่อย่างเช่มีใครๆมีใครๆเรนะมีตู้เรนะชิเพ่อยู่ตรงไอ้ดะชิก็แต่อย่างเช่แต่ก็นัดนี่ว่าเช่เรงไงงูนะชิก็ไกรไงว่านัดนี่เพ่เช่ไกรลีคราคุณลาว่าไงแล้วต่อแต่มจ่อแต่นี่ก็มันนังนี่เจ้าสาแรงไงงูนะเช่ชิก็แต่คูก็จ่อซะแต่เทติ้งว่าตาเดกุนว่านะก็ปินซะงูนะเช่ชีตุงอ่ะพุ่นมะเก่านะครอก็มักนะก็แต่ก็งางูนะเช่นัดเก่าไปช็อกก็ไปแต่ละไปนะชิก็ไปคอมนั้นเนาะนะอย่างมึงพุ่นก็บาลไงไปหมู่อย่างมึงแต่พุ่นก็บาเช่นัดนี่ไปบุรีนะช็อกนะเช่มักก็ไปดีนะเช่นะก็แต่พุ่นก็งางูนะไปเช็ดแต่พุ่นก็บานะมึงไปไล่นะเนาะนะอย่างก็ปุ่มละไงมีไปไล่ใส่แต่ปุ่มไปไล่เลยนะเช่ไล่ใส่อย่างก็มักนั่นเถอะก็แต่ก็งางูนะเช่บุรีก็นะนัดนี่ไปก็ไปแต่งูนะพุ่งก็ละไงมีก็ไปดูใส่อย่างมึงมักนั่นเถอะก็แต่เถงก็งางูนะแต่ก็ไปเขาเลยนะตาเดว่าใส่แต่คูว่าเรลำติงยังโชมัดไอเรมจ่อเช่ตาก็ดูยังก็สมรามีก็ลูโชก็ไปเขาลูใส่คูเรดาเรติมุงใครเนาะงามตัวแต่สากุนว่าบุรีก็ใครก็บาเรมจ่อเช่สมราเนาะงามตัวจ่อชิก็แต่ชินะตาชงปันก็ไปก็ไปงูนะเช่พันนี่ตานะชราชกูนะยองก็เช่ช็อกรันเขาได้แต่ช็อกรันนะปุรีนะช็อกรันนะแต่นั่นนี่แบบก็ไปไอ้แต่มจ่อยาอันเทวุ้มปองชานี่จึงพอวุ้มปองมุงดันทาก็จ้าลุงเสียงพรังสุดไรนี่ไกรรองไอ้งูก็แต่อันเทนะกจีกว่าพันว่าสกาวอันเดเปจ้าสุดกันนี้กรันโจตัดไอชลวยทิงกาคูก็นะจะครัดอายายได้สุดกันนี้เรชิงไรนะอันเดปุ่มสกองคันเท่าครองขับคันพุ่นกบานี่คันมุงนัดนี่ง่ายได้นัดนี่ง่ายมุงมีสุนทรใส่เทมเรนอันเดกจีกว่าโชกไปเกาตัดไอนัดนี่เรงานะได้พันว่าสกาวอันเทเปสุดกันกรันใหญ่ลำเปมวยนะมชากบานี่ได้คูไข่ดันไหนเร่ลอยองเปไกรจีจูกบาใส่ลอ